อาจารย์ครับนี่คือต้นกลางใช่ไหมครับใช่ค่ะต้นกลางซึ่งจริงๆเป็นต้นไทรประเภทหนึ่งค่ะจริงใหญ่โตมากเลยนะครับต้นนี้เห็นว่าอาจารย์ไปชำมาจากที่ศิลปากรนะครับคุณแม่ตรงคณะโบราณนะที่ศิลปากรมันจะมีต้นกลางใหญ่อยู่ต้นหนึ่งแล้วมีวันหนึ่งคุณแม่สังเกตเห็นว่ามันมีลูกของต้นกลางเนี้ยมันเหมือนกับเขาผุดออกมาเล็กๆอยู่2-3ต้นก็เลยงัดออกมาก็เอามาชำเอามาปลูกที่บ้านจนมันสุดท้ายใหญ่โตเท่านี้ค่ะดังนั้นมันก็เป็นลูกของต้นที่คณะโบราณศิลปากรมันก็จะมีความผูกพันทางด้านจิตใจกับที่บ้านเรามากต้องเก็บไว้คือเอาออกไม่ได้เด็ดขาดค่ะแล้วก็ตำแหน่งของเขาเหมือนอยู่กลางเลยนะครับตำแหน่งมันอยู่กลางบ้านมันก็เลยจะยากนิดนึงตอนวางผังบ้านนะคะเพราะว่าบ้านเดิมอ่ะมันปลูกเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วมันก็จะล้อมต้นเนี่ยไปต้นกลางไปแล้วก็แผ่ไปเต็มที่เลยค่ะพอทำบ้านใหม่มันก็ต้องคิดเยอะนิดนึงในการที่เราจะวางผังบ้านใหม่ผมมีโอกาสได้เห็นบ้านของอาจารย์ต้นข้าวมาก่อนหน้านี้ทำตามสื่อออนไลน์นะครับแต่ก็มีความตั้งใจมากครับที่อยากจะเข้ามาถ่ายทำครับแล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่เปิดบ้านให้มาถ่ายทำขอบคุณแก๊ปมากค่ะจริงๆบ้านมันก็หลายปีแล้วแต่ว่าเพิ่งรีโนเวทไปไม่ถึงปีนี้ค่ะครับซึ่งตอนนั้นเหตุการณ์ที่ทำให้อาจารย์ต้องสร้างบ้านใหม่จากบ้านชั้นเดียวเป็นบ้าน2ชั้นแบบนี้คือตอนนั้นหลังจากปี54ช่วงน้ำท่วมใช่ไหมอาจารย์จริงๆจะบอกว่าน้ำท่วมเป็นทุกข์ใหญ่แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้ประเมินตั้งคำถามหลายๆอย่างว่าบ้านเรามันเก่ามากแล้วตอนนั้นบ้านมัน40 กว่าปีแล้วมันเป็นบ้านโบราณนะคะคุณแม่ออกแบบไว้เป็นบ้านสแลบออนกราวด์สแลบออนกราวด์พอมันเป็นข้างล่างเป็นทรายหมดพอมีน้ำท่วมมามันก็พัดทรายออกไปพื้นมันก็แอนงออะไรเงี้ยแล้วบ้านก็เก่ามากแล้วเราก็เลยคิดว่าไหนๆน้ำท่วมเราเก็บของออกจากบ้านหมดเลยเป็นโอกาสอันดีที่จะรื้อบ้านสร้างใหม่ก็เลยสร้างบ้านใหม่อย่างที่เห็นแล้วตอนนั้นโจทย์ที่อาจารย์บอกอย่างแรกคืออยากจะเห็นยอดต้นไม้ใช่ไหมครับก็เลยนำมาซึ่งการที่เรายกบ้านขึ้นมาอยู่ข้างบนใช่แล้วก็เกิดเป็นพื้นที่เหมือนใต้ถุนอยู่ข้างล่างใช่ค่ะคุณแม่เนี่ยจริงๆคุณแม่เนี่ยรักงานสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเป็นเอ็กซ์เพิร์ทด้านงานสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นแล้วแม่เนี่ยรักบ้านใต้ถุนสูงมากมันก็เลยมีใต้ถุนซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านบนบ้านนี่แหละค่ะออกมาเป็นแบบนี้โจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านเนี่ยมันจะต้องแตกเป็น2หลังคือบ้านหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่หลังหนึ่งของพี่ที่มันต้องแตกเป็น2หลังก็เพราะต้นกลางต้นนี้เนี่ยแหละคือว่ามันไม่สามารถเราไม่สามารถจะทำบ้านอ้วนๆเต็มไซส์ได้เพราะว่าต้นกลางนี่มันสนุกอยู่กลางไซส์เลยเราก็เลยแบ่งบ้านเป็น2หลังยาวๆมันก็เลยได้แปลนแบบที่พี่เรียกว่า shallow plan หรือแปลนตื้นๆไปเองโดยปริยายทั้ง2หลังมันก็ได้แสงได้ลมไปเองเลยอันนี้เป็นความบังเอิญของข้อจำกัดของไซส์ที่ทำให้เกิดบ้านรูปร่างลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาอย่างคำว่าบ้านแปลนตื้นที่อาจารย์บอกก็คือจะไม่ได้มีห้องที่ซ้อนกันนะครับห้องก็จะแผ่ออกเหมือนเป็นหน้ากระดานเลยแล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยเหมือนเป็นคิดว่าเป็นเส้นตรงเหมือนเป็นตัวไอใช่ไหมครับซึ่งก็จะมี2หลังอันนี้เป็น1หลังนะครับแล้วนี่1หลังแล้วก็เป็นอีก1ตัวไอมันก็จะดูเหมือนเป็นตัว L ถ้ามันวางต่อกันใช่ไหมครับเป็นตัว L แต่แต่ละบ้านน่ะหน้าตามันดูเหมือนแบบมีคอริดอร์หน้าห้องมีห้องมันเหมือนโรงเรียนสมัยโบราณพอเราวางเป็นตัวไอ2หลังแบบนี้หรือจริงๆแล้วมันเป็นตัว L เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทั้ง2หลังมันจะได้ทิศทางแดดลมฝนเหมือนกันมันก็จะมีหลังหนึ่งซึ่งด้อยกว่าทีนี้หลังที่ได้ลมเนี้ยวางขวางตะวันแล้วได้ลมเหนือใต้แล้วก็อากาศดีคือไม่โดนแดดในเงี้ยก็จะเป็นหลังของคุณพ่อคุณแม่แต่หลังของพี่นี่พี่ก็จะวางตะวันออกตะวันตกเลยแต่ว่าเราใช้วิธีอื่นๆมาช่วยเรื่องแดดเรื่องฝนก็คือใช้คาซึ่งสุดท้ายมันก็ทำให้บ้านเราก็เย็นเหมือนกันแต่ข้อเสียคือเราจะไม่ได้ลมเท่ากับบ้านที่วางเหนือใต้แต่เราพยายามเปิดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามองจากแปลนเนี่ยจริงๆก็ลักษณะจะเหมือนเป็นบ้านตัว L แล้วก็ล้อมคอร์ดไว้ใช่ไหมครับแล้วก็จะได้ประโยชน์จากคอร์ดตรงนี้ใช่ค่ะซึ่งทางบ้านของคุณพ่อแม่อาจารย์เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่อยู่ชิดกับผนังหน้าบ้านนะครับใช่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของการวางบ้านเป็นตัว L แล้วเนี่ยครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของexterior ภายนอกครับฟาซาดรวมถึงลักษณะของหลังคาซึ่งก็จะเป็นเพิงหมาแหงนใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ค่ะจริงๆคืออยากให้ฟอร์มมันเรียบง่ายง่ายๆน้อยๆที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เราก็เลยค้นพบว่าหลังคาหมาแหงนละกันมันดูซื่อๆดีแล้วหลังคาหมาแหงนเนี่ยมันมีด้านหนึ่งที่มันกดลงได้เยอะมากแล้วก็ยื่นไปได้ไกลมันก็เลยจะทำให้ด้านนั้นเนี่ยมันก็จะปกป้องส่วนที่เป็นระเบียงส่วนที่เป็นพื้นที่ใช้สอยของเราด้านอย่างเงี้ยอย่างด้านนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฟาซาดเนี่ยด้วยความที่อยากได้ privacy ก็เลยเลือกใช้บล็อกช่องลมอันนี้เป็นอะไรซึ่งบดบัง privacy ปิดกันอะไรให้เราแล้วขณะเดียวกันมันก็กันแดดกันฝนด้วยมันก็เหมือนมันสร้างเลเยอร์อีกเลเยอร์หนึ่งให้กับเราจริงๆมันเป็นเหมือนคอริดอร์ทางเดินคนบ้านคนทั่วๆไปนั่นแหละเพียงแค่เราไม่ได้เป็นกระจกปิดเราเป็นบล็อกช่องลมแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากถามคือเรื่องของโครงสร้างครับอาจารย์จะใช้เป็นโครงสร้างเหล็กใช่ไหมครับใช้โครงสร้างเหล็กจริงๆหลังนี้เป็นหลังแรกที่กล้ามากไม่เคยใช้โครงสร้างเหล็กมาก่อนเลยเป็นเพราะว่าตอนนั้นอยากเร็วอยากก่อสร้างเร็วแต่พอใช้โครงสร้างเหล็กแล้วติดใจสุดท้ายใช้ต่อมากลับบ้านอีกหลายๆหลังคือพยายามคอนวินส์ให้เจ้าของใช้โครงสร้างเหล็กเพราะว่าอย่างแรกคือมันไม่ต้องมีงานเปียกไซส์มันสะอาดไม่ต้องมีการมาเทปูนอะไรกันเยอะแยะมากมายแล้วก็โครงสร้างเหล็กเนี่ยมันมองเห็นเลยว่าตรงไหนเราอยากจะปรับตรงไหนมันผิดตรงไหนมันคานกับเสามาเชื่อมกันหรือคานกับคานมาเชื่อมกันมันดูดีไหมมันดูไม่ดีเป็นยังไงมันดูออกทันทีเลยอะไรเงี้ยค่ะคือขึ้นมาก็เห็นสเปซอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเห็นหมดเลยแล้วเราสามารถจะปรับหน้าไซส์ได้คือเหล็กมันเชื่อมเราสามารถจะปรับหน้าไซส์เอาขยับตรงนี้ไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่มีผลกับการทำโครงสร้างเหล็กดังนั้นพี่ก็เลยชอบโครงสร้างเหล็กมากด้วยความที่อย่างแรกคือความสะดวกรวดเร็วไซส์สะอาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พื้นที่มัน flexible แต่ถึงแม้เราเป็นยูนิตเล็กอยู่แล้ว3 คูณ 3 เมตรเนี่ยพอใช้โครงสร้างเหล็กมันก็ flexible ไปกว่านั้นอีกก็คือมันก็สามารถจะแบ่งครึ่งยูนิตเอาคานมาตั้งอะไรเงี้ยได้แบบง่ายๆเร็วๆเลยอย่างเงี้ยก็เลยชอบโครงสร้างเหล็กมากถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยโครงสร้างเหล็กมันจะราคาสูงกว่าโครงสร้างคสล.นิดนึงแต่พอรวมๆกันแล้วรวมค่าแรงรวมความเร็วอะไรเงี้ยพี่คิดว่ามันคุ้มค่ากับความเร็วที่เราได้มาเดี๋ยวก็จะให้อาจารย์พาดูบ้านทีละหลังนะครับเริ่มจากหลังของคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยนะครับซึ่งจริงหลังนี้เนี่ยผมมีเกริ่นแล้วว่าก็จะอยู่ชิดกับผนังทางเข้าหน้าบ้านเลยเราก็เลยใช้บล็อกช่องลมบังด้านหน้าครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์พาดูบ้านนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ให้อาจารย์พามาดูบ้านของคุณพ่อแม่ก่อนนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูฟังก์ชันต่างๆด้านในเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นภาพรูปด้านตรงนี้แล้วก็จะเข้าใจโครงสร้างหรือการวางแปลนมากขึ้นเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆอาจารย์วางแปลนค่อนข้างซิมเปิลเลยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นห้องขนาด3 คูณ 3ที่เรียงต่อกันใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นบล็อกขนาด3 คูณ 3คือโมดูลเนี่ยมันคือกริดเสา3 คูณ 3 3 คูณ 3แล้วก็ส่วนไหนก็ตามที่ยื่นออกมามันก็จะยื่นออกมาเป็น proportion กันเช่นยื่นออกมา75 เซนหรือยื่นออกมา1.50 มันก็จะคือครึ่งหนึ่งหรือ1/4ของ3 เมตรอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เวลาแบ่งหน้าต่างอะไรเงี้ยก็จะแบ่งเป็น4 บ้านอะไรเงี้ย4 บ้าน75 เซนอะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะไปตาม proportion ของ3 คูณ 3ทีนี้ถามว่า3 คูณ 3เล็กไหม3 คูณ 3เล็กแต่ว่าสำหรับพี่ถือว่าเป็นความเล็กที่อยู่ได้เป็นความเล็กที่ดีคือความเล็กที่ทุกอย่างมันอยู่ในระยะหยิบจับของเราทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะและจริงๆมีอย่างหนึ่งที่คุยกับอาจารย์ว่ามันก็เป็นสเกลที่เหมือนอาจารย์ตอนไปบ้านยุโรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นสเกลที่อาจจะอินทิเมทหน่อยแล้วก็มีความใกล้ชิดเวลาพี่ไปสมมุติว่าพี่เป็นคนชอบเที่ยวเวลาไปเที่ยวพี่อยู่อพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยพี่ก็จะสงสัยฝรั่งตัวโตๆทำไมบ้านมันเล็กจังเลยอย่างบ้านเนี่ยห้อง3 คูณ 3เป็นห้องปกติของเขาห้องทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะรู้สึกว่าแล้วพอเรามีห้องแบบมีห้องเล็กๆเราก็ไม่ต้องมีของรกๆแต่มีของที่เราคัดสรรแล้วว่าเราสะสมมันเราเลือกมันคัดมันจะให้มาอยู่ในสเปซ3 คูณ 3กับเราอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบ้านฝรั่งมันดูเรียบมันดูน้อยมันดูสวยถึงแม้บางทีมีของเยอะมีรูปติดผนังเยอะๆแต่มันก็ดูลงตัวในพื้นที่เล็กๆอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะทำงานกับ small space นี่แหละ
จริงๆต้องบอกว่า Space Leg ก็คือเชฟพฤติกรรมเราด้วยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับเราก็จะคัดเลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเองใช่ครับอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบแล้วก็คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยคือถึงแม้ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นบล็อก 3x3 นะครับแต่พอเราดูรูปบ้านเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของจังหวะการเจาะช่องเปิดแล้วก็วัสดุเนี่ยเหมือนกันแต่ว่ามีการพลิกไปมาใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละห้องมันไม่เหมือนกันเพราะว่าฟังก์ชันมันต่างกันอย่างเช่นห้องที่เป็นสตูดิโอทำงานของคุณพ่อต้องการแสงมากมันเราก็จะเปิดเอาแสงหรือว่าห้องที่เป็นห้องสตูดิโอของคุณแม่เขียนหนังสือไม่ได้ต้องการแสงมากเท่าพ่ออะไรเงี้ยหน้าต่างมันก็จะหดสั้นขึ้นไปหน่อยแล้วแม่อยากมีระเบียงออกมารดน้ำต้นไม้ได้อะไรเงี้ยคือแต่ละฟังก์ชันมันก็จะบ่งบอกว่าหน้าตามันควรจะเป็นยังไงตอบโจทย์ข้างในจริงๆดังนั้นแต่ละห้องมันก็เลยดูเหมือนกับว่ามันไม่มีการจัดคอมโพสิชันมันดูมั่วมากแต่ละช่องก็คือหน้าตาแล้วแต่ตามการใช้งานข้างในเลยแต่ว่าด้านหน้าด้านนอกสุดเรามีอย่างที่เห็นเดี๋ยวจะเห็นมันจะมีฟาซาดบางมันก็จะดูเหมือนกับว่ามันเป็นยูนิฟอร์มมันดูเหมือนกับว่ามันเป็นบ้านหลังเดียวกันทั้งที่ช่องเจาะข้างในจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันหมดเลยอะค่ะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นลีลาที่ทำให้บ้านมันดูมีเสน่ห์นะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็จะไปตอบเรื่องการใช้งานที่อยู่ภายในใช่ข้อดีอย่างหนึ่งที่พอทำห้องเป็นขนาด 3x3 เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการที่เวลาเราเลือกใช้วัสดุเนี่ยมันก็อาจจะลงในอัตราส่วนนี้ด้วยใช่ค่ะวัสดุมันก็จะลงในอัตราส่วนอย่างที่พี่บอกคือว่าเราสามารถจะตัด1.50 หรือ75 เซนหรือเราก็สามารถจะแบ่งห้อง1.50 หรือ75 เซนพอแบ่งออกไปแล้วมันยังเป็นขนาดที่75 เซนเล็กแต่ยังไม่เล็กเกินไปประตูหน้าต่างก็ใช้สอยได้อะไรเงี้ย1.50 เป็นห้องถามว่าเล็กไหมอย่างห้องน้ำเล็กแต่ก็ยังอยู่อาศัยได้มันก็เป็นขนาดวัสดุหรือขนาดวูดปรินท์ที่ยังเวิร์กอยู่ครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูเราก็จะเห็นว่าบางทีมันก็เป็น 3x3 เต็มบางทีก็มีการซอยเป็นห้องน้ำก็จะเล็กแคบลงหน่อยหรือพอเป็น pantry เป็นครัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะถูกซอยลงไปครับแล้วก็จะเป็นห้อง 3x3 ที่มีระเบียง2ฝั่งซ้ายขวานะครับซึ่งบางส่วนก็อาจจะเปิดเป็นระเบียงใช้งานก็ได้หรือเป็นส่วนของชานก็ได้หรืออาจจะปิดทึบไปเลยก็ได้ใช่ไหมครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากดูพื้นที่ส่วนใต้ถุนกันก่อนครับพอเข้ามาด้านในแล้วจริงๆสเปซก็คือจะไม่ได้สูงมากนะครับจริงๆอย่างอันนี้ผมลองเทียบดูผมสูงประมาณ180อันนี้คือฝ้าประมาณสัก2 เมตรนะครับใช่ประมาณ2 เมตรเองค่ะซึ่งนี้ก็คือเป็นพื้นด้านบนพื้นสำเร็จด้านบนเลยนะครับใช่ค่ะจริงๆอ่ะใครๆมาก็จะบอกว่ารู้สึกว่าแบบสเกลมันดูเตี้ยมันดูเล็กมากแต่พี่รู้สึกว่าด้วยความที่ถึงแม้มัน2 เมตรนิดๆแต่ว่า2 เมตร 10อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมันเปิดโล่งหมดอะไรเงี้ยมันก็ให้ความรู้สึกอีกแบบนึงมันให้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นห้องแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ซึ่งมันคอนเน็กมันเป็นพื้นที่ซึ่งเรากำลังจะเปลี่ยนผ่านระหว่างพื้นที่นี้ไปยังพื้นที่ข้างนอกอะไรเงี้ยจริงๆเราอยากให้มันกดเตี้ยด้วยไม่อยากให้มันสูงมากจนเราไม่รู้สึกว่าเราสัมผัสกับสเปซอะค่ะเราอยากจะให้เราอยู่ในสเปซแล้วเราร่างกายเรามันถูกอบล้อมแล้วสัมผัสด้วยสเปซนี้อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะชวนอาจารย์มานั่งคุยกันนะครับแล้วพื้นที่ใต้ถุนของบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจริงๆวางไว้เป็นฟังก์ชันอะไรครับอาจารย์ฟังก์ชันจริงๆมันคืออเนกประสงค์อย่างแท้จริงเพราะว่าเราใช้ตั้งแต่ทานข้าวในครอบครัวรับแขกทำงานคุณแม่ทำงานพี่ทำงานพี่รับแขกพี่คุยกับลูกค้าด้วยแล้วก็หลานทำงานศิลปะอะไรเงี้ยตอนกลางวันอะไรเงี้ยยังไม่มียุงคนจะมีคำถามเรื่องยุงเยอะกลางวันยังไม่มียุงก็นั่งตรงนี้ได้นั่งทำงานพี่นั่งทำงานตรงนี้ได้เป็นวันๆเลยเอาคอมพิวเตอร์มานั่งเวลาอากาศดีเพราะตรงนี้มันเหนือใต้ก็คือลมใต้มาทางนี้อะไรเงี้ยมันก็จะเย็นสบายทั้งวันครับแล้วก็จะเห็นว่าอย่างตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นขนาดของช่วงเสาที่เป็น 3x3 หมดเลยนะครับ3ช่วงแต่ว่าช่วงหัวสุดเนี่ยตรงนี้อาจารย์ก็ปล่อยเป็นพื้นที่โล่งใช่ปล่อยเป็นพื้นที่โล่งไปแล้วก็โรยกรวดด้วยรู้สึกว่ามันมีธรรมชาติแล้วรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ต่อเนื่องมาจากข้างนอกไหลเข้ามาข้างในนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็ในส่วนของการเดินพวกงานหลวงต่างอันนี้ก็จะเป็นแบบเปลือยเลยเปลือยไปเลยเพราะว่าตอนนั้นประหยัดด้วยแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นโครงสร้างเหล็กด้วยเราไม่ได้ตีฝ้าด้วยเราก็เลยตัดสินใจเดินเปลือยไปเลยให้มันเห็นทุกอย่างแต่ว่าก็ทำให้มันเรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วอย่างในส่วนของผนังนี่อาจารย์ก็จะปล่อยให้เปลือยเลยเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วว่าเราจะปล่อยให้เปลือยทั้งบ้านก็ได้แต่ความรู้สึกว่าบ้านปูนเปลือยทั้งหลังเลยมันจะรู้สึกว่า
จะบอกมันโหดไปนิดนึงพี่ก็เลยจะมีบาลานซ์ทั้งระหว่างทาสีเข้มทาสีอ่อนปูนเปลือยอันเนี้ยก็คือขาวเทาดำคือโทนขาวเทาดำอย่างงานเหล็กทั้งหมดเสาอะไรเงี้ยก็จะเลือกทาขาวเพราะว่าอยากให้มันรู้สึกว่ามันโดดออกมาอยากให้รู้สึกว่ามันมีบอดี้ของมันนิดนึงตัดกับท้องพื้นสีเทาตัดกับผนังสีเทาอะไรเงี้ยค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์จริงๆเฟอร์นิเจอร์ไม้แต่เราเอามาใช้ข้างนอกคนก็จะถามตลอดเวลาเลยว่าแล้วเฟอร์นิเจอร์มันไม่พังไหม มันไม่พังหรอกเพราะว่าเรามีชายคายาวฝนมันไม่โดนฝนมันไม่เคยสาดเข้ามาโดนเฟอร์นิเจอร์อย่างเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เก้าอี้หนังอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีลาขึ้นไม่ได้มีอะไรเลยหนังสือก็ไม่ได้บวมไม่ได้โป่งพองอะไรเงี้ยอย่างแรกคือเรารู้จักระยะเท่าไหร่ฝนจะสาดระยะเท่าไหร่ฝนจะไม่สาดแล้วก็ position ที่วางมันไม่ได้เอาหนังสือหันหน้ามาโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทิศทางอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้องค์ประกอบทุกอย่างในบ้านมันอยู่ได้อย่างคงทนโดยที่มันเป็นพื้นที่เปิดครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าในบ้านหลายๆอย่างที่ผมไปถ่ายมาก็จะมีคนพูดถึงเหมือนกันเวลาเจอพื้นที่ที่เป็นกึ่งนอกกึ่งในแบบนี้แล้วก็แบบไม่กลัวเรื่องยุงเหรอไม่กลัวแมลงหรอฝนสาดไหมอยู่ได้ไหมอะไรแบบนี้ครับแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องบอกมันก็เป็นธรรมชาติแต่ถ้าเกิดเรามีวิธีในการดูแลมันนะฮะเรามีวิธีจัดการดูแลเราไม่ได้ต้องยอมนั่งโดนยุงกัดเราไม่ได้ต้องยอมนั่งร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราวางอย่างแรกเราวางทิศทางถูกต้องลมมันผ่านอยู่แล้วเราจะไม่ร้อนเราปลูกต้นไม้เยอะอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ร้อนแล้วเราเลือกนั่งเวลาอย่างเวลาเนี้ยแก๊ปมียุงมันไม่มีครับแล้วก็ลมโฟล์ตลอดสบายมากเลยอย่างตอนค่ำๆยุงมาเงี้ยเราก็ไม่ได้ต้องมานั่งทนยุงกัดอยู่นี่เราก็ขึ้นห้องแล้วดึกๆมันลงมาได้อีกทีนึงเพราะยุงมันจะไปแล้วยุงมันจะมาตอนหัวค่ำมันประหลาดมากไม่รู้มันรู้เวลาได้ยังไงเราก็จะใช้พื้นที่ได้ทั้งวันเพราะว่าเราไม่ได้มีเฉพาะพื้นที่ภายนอกเรามีพื้นที่ภายนอกกึ่งภายนอกภายในแล้วก็พื้นที่ภายในบ้านมันก็จะทำงานร่วมกันนะคือพี่ไม่คิดว่าการอยู่อาศัยในพื้นที่ภายในพื้นที่ปิดอย่างเดียวเนี่ยมันดีต่อสุขภาวะทั้งกายและใจของเราดังนั้นครูคิดว่าคนเราต้องการพื้นที่ภายในพื้นที่กึ่งภายในภายนอกและพื้นที่ภายนอกที่บาลานซ์กันมีหลายทางเลือกให้เราได้เลือกอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงอีกเรื่องนึงคือคำว่าใต้ถุนเนี่ยอาจารย์คิดว่าทุกวันนี้ยังเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมีได้ในเมืองไหมครับพี่คิดว่าเป็นพื้นที่ที่มีได้ในเมืองและในหลายๆบ้านที่พี่ทำให้ลูกค้าเนี่ยพี่พยายามทำเพราะลูกค้าเนี่ยมาหาพี่ด้วยความที่อยากได้บ้านแบบนี้อยากได้บ้านแบบอาจารย์นี่แหละอะไรเงี้ยแต่บางคนสุดท้ายพอทำไปเขาก็จะขอปิดเหมือนเสียดายพื้นที่อยากได้ห้องก็ขอปิดกั้นเป็นห้องพี่ก็จะพยายามคุยว่าถ้าเรามาด้วยไอเดียแรกเราอยากได้พื้นที่โปร่งโล่งอย่างน้อยขอสักล็อกนึงหรือ2ล็อกของพื้นที่แล้วพื้นที่อื่นค่อยเป็นห้องไปอะไรเงี้ยมันมีพื้นที่เปิดโล่งบ้างส่วนใหญ่พี่ก็จะนีโกเชตได้ประมาณมาล็อกนึง2ล็อกอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็ยังมีพื้นที่เปิดโล่งเป็นพื้นที่ใต้ถุนที่มันไม่ได้ว่าแบบใต้ถุนโล่งทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจริงๆอาจจะอยู่ที่เราตีความคำว่าใต้ถุนหรือเปล่าอาจารย์บางคนอาจจะมองว่าพอมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นห้องปิดแล้วการใช้งานมันยากมันเป็นพื้นที่ที่อาจจะเสียเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าดูอย่างเงี้ยผมกับรู้ว่ามันมีฟังก์ชันที่ดีชัดเจนมากแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆมันขึ้นอยู่กับเราใช้งานคือเราต้องใช้งานมันอย่างอันเนี้ยเป็นทั้งห้องสมุดด้วยเพราะว่ามีที่ตู้เก็บหนังสือคุณแม่เอาหนังสือออกมานั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเป็นพื้นที่หลายๆอย่างได้มันจะไม่เป็นพื้นที่เสียเปล่าแต่ถ้าเราไม่เอาอะไรมาตั้งเราเป็นปล่อยให้มันเป็นเสาโล่งๆเราก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมันเพราะว่าเราไม่ใช่บ้านพื้นถิ่นโบราณซึ่งจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ถึงบ้านอะไรเงี้ยเราจะไม่ต้องใช้มันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งอย่างที่พี่บอกคือพี่ใช้พื้นที่ตรงนี้คุ้มค่ามากแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นดีเทลว่าโอเคจัดการกับเรื่องของระยะยังไงเพื่อให้แดดฝนเนี่ยไม่ได้เข้ามาแล้วก็ทำให้เราอยู่ลำบากนะครับเดี๋ยวจากมุมนี้จะให้อาจารย์พาไปดูพื้นที่ส่วนของชั้น 1เพิ่มเติมนะครับได้ค่ะเราเดินจากตรงใต้ถุนที่เป็นมุมอเนกประสงค์นะครับอาจารย์ตรงนี้ก็จะมีอยู่อีก1ห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็น pantry อะค่ะ pantry ก็จะมีตู้เย็นมีเตาอบมีซิงค์อะไรเงี้ยเอาไว้ใช้สำหรับตรงพื้นที่ใต้ถุนนั่นแหละว่าเผื่อมีใครมาเผื่อมีแขกมาหรือว่าเผื่อเราคุกอะไรทานกันเองตรงใต้ถุนนี้ครับจริงๆพอมันเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตหรือเป็นห้องอยู่ตรงกลางแล้วมีระเบียง2ฝั่งเนี่ยเราก็จะเข้าออกได้จาก
สองด้านเลยนะเข้าออกได้จากทั้งสองด้านมันก็จะรู้สึกว่ามันโล่งๆไม่รู้สึกว่ามันเป็นห้องปิดนะคะครับค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็อาจารย์ก็พาเดินย้อนมาถึงจุดนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หน้าบ้านเลยพื้นที่หน้าบ้านด้านซ้ายผมก็คือเป็นประตูรั้วนะครับก็เวลารถขับเข้ามาก็คือจะจอดได้ฝั่งนี้แล้วก็อีกหลังนึงด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นว่าตัวบ้านที่บอกว่าเป็นตัว I 2ตัวแล้วก็มาชนกันเป็นตัว L เนี่ยก็คือมันจะชนกันตรงบริเวณใช่มันจะชนกันตรงนี้แหละก็คือจะสามารถจอดรถได้ทั้งหลังนี้แล้วก็หลังนั้นด้วยใช่ค่ะจอดรถหลังนี้ก็ได้หลังนู้นก็ได้หลังของนั้นของพี่ก็จะจอดเข้าไปไกลหน่อยแต่หลังของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้เข้ามาจากประตูแล้วก็จอดเลยแล้วจอดปุ๊บเนี่ยเดินมาก็คือขึ้นบันไดนี้เลยครับจริงๆอย่างแนวคิดเรื่องของการเอาบันไดไว้ภายนอกบ้านเนี่ยเห็นว่าอาจารย์ก็คือได้มาจากตอนที่ช่วงน้ำท่วมแล้วอาจารย์ไปเห็นบ้านที่สัตหีบใช่ไหมครับใช่ตอนช่วงน้ำท่วมไปอยู่พัทยาแล้วก็ไปเยี่ยมอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่สัตหีบและเห็นบ้านที่มันเป็นเรือนยาวๆแล้วมันมีบันไดอยู่ภายนอกแล้วรู้สึกว่าทำไมมันดูดีอย่างนี้มันเหมือนบ้านตากอากาศอยากได้บ้านที่อยู่ทุกวันแล้วรู้สึกว่าเหมือนไปเที่ยวก็เลยเอาลอกเรียกได้ว่าลอกเรียนแบบมาทำคือดึงบันไดออกมาภายนอกซึ่งอันเนี้ยมันก็ตรงกันกับสิ่งที่คุณแม่อยากได้คือคุณแม่เนี่ยอย่างที่บอกคือว่าศึกษาสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นแล้วสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเนี่ยบันไดมันอยู่ภายนอกหมดเลยแม่ก็ชอบมากหนูว่ามันเป็นบันไดภายนอกซึ่งเราขึ้นบันไดเนี่ยแล้วเราไม่อึดอัดแต่บันไดภายนอกที่สำคัญมากคือมันต้องมีชายคาต้องมีชายคายาวแบบนี้เพราะไม่งั้นมันก็จะโดนแดดโดนฝนครับก็คือหลังคาก็อย่างที่เราคุยว่าเป็นหมาแง่นะครับซึ่งมันก็ลาดมาฝั่งนี้มันก็ลาดมาฝั่งนี้มันก็จะกดลงมาแล้วมันก็จะคลุมบันไดนี้พอดีครับอยากชวนอาจารย์ดูรูปด้านฝั่งนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นด้านหน้าก็จะมีบล็อกช่องลมเยอะหน่อยนะครับเพื่อสร้างความเป็น privacy นะฮะใช่แล้วก็บล็อกช่องลมเนี่ยมันทำหน้าที่หลายอย่างจะบอกว่ากันแดดกันฝนเวลาพายุมาเนี่ยบล็อกช่องลมมันก็ทำหน้าที่กันแดดกันฝนไปด้วยในเวลาเดียวกันคือฝนมาปะทะฝนมันก็ไม่เข้าคือตรงช่วงทางเดินเนี่ยไม่เคยโดนฝนไม่เคยมีฝนเปียกทั้งที่จริงมันมีรูที่เหมือนจะเข้าได้มีรูจะเข้าได้แต่มันไม่เคยเข้าเพราะว่าเรามีชายคาไว้1สเต็ปแล้วมีบล็อกช่องลมอีกสเต็ปนึงตรงทางเดินเนี้ยก็เลยเป็นทางเดินที่ปลอดภัยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุตลอดเวลาครับผมหรืออย่างบางส่วนที่ตรงนี้อาจารย์มีเป็นช่องหน้าต่างเนี่ยก็จะทำลักษณะเหมือนเป็นกรอบยื่นออกมาหน่อยนะครับกรอบยื่นออกมาหน่อยนึงกล่องนี้มันก็คือกันฝนนั่นแหละกันฝนแล้วก็กันแดดบางส่วนแต่จริงๆหลักๆคือกันฝนไม่ให้เข้าหน้าต่างเพราะไม่งั้นถึงแม้เรามีชายคายาวแล้วเราก็ไม่ชัวร์ว่าเวลาฝนมาหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้าไหมก็เลยทำบล็อกอันนี้ขึ้นมาโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับแต่ว่านอกจากบันไดเนี่ยอาจารย์ก็มีติดตั้งลิฟต์เพิ่มเติมให้คุณพ่อคุณแม่ใช่อันนี้เพิ่งติดให้คุณพ่อเพราะว่าพอดีคุณพ่อหกล้มแล้วก็สะโพกต้องผ่าตัดตอนที่หัดเดินอะไรเงี้ยก็เลยได้ใช้ลิฟต์แล้วก็ลิฟต์มันขึ้นไปมันก็จะไปเชื่อมกับตัวชานพักชั้น2ใช่เชื่อมตัวชานพักชั้น2โอเคครับเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูชั้น2ครับจริงต้องบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างที่เราอธิบายไปว่าตัวแปลนเนี่ยก็จะเป็นห้องอยู่ตรงกลางซึ่งก็จะเป็นห้อง3x3ที่เรียงต่อกันนะครับแล้วก็2ฝั่งก็จะขนาบด้วยเหมือนเป็นระเบียงใช่เหมือนเป็นระเบียงอันนี้ซึ่งระเบียงเนี้ยมันก็อเนกประสงค์นั่นแหละก็คือจะบอกว่ามันเป็นทางเดินเฉยๆไหมมันก็เป็นทางเดินแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นห้องสมุดของคุณแม่ไปด้วยอะไรเงี้ยเก็บหนังสือซึ่งบางทีแม่ก็จะลากเก้าอี้มานั่งตรงเนี้ยแล้วมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆจุดสำคัญก็คือพื้นที่ของระเบียงหรือจริงๆเราจะเรียกว่าเป็นพื้นที่transition space หรือเป็นชาลีก็ได้นะครับตรงนี้แหละมันเป็นคีย์หลักที่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านอื่นอาจจะเป็นพื้นที่แค่เดินผ่านไปผ่านมาแต่อาจารย์ใส่ฟังก์ชันเข้าไปเลยนะครับใช่ใส่ฟังก์ชันเข้าไปแล้วจริงๆมันมีความจำเป็นเพราะว่ามันทำให้บ้านเย็นมันเป็นเหมือนพื้นที่ลดควันปะทะของแดดของฝนของลมต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้ห้องที่อยู่ข้างในเนี้ยเย็นอยู่ตลอดเวลาเพราะเรามีพื้นที่อันนี้เป็นพื้นที่บัฟเฟอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งสำหรับพี่ในพื้นที่นี้สำคัญไม่ว่าจะฝนตกแดดออกข้างนอกยังไงก็ตามไอ้บล็อกช่องลมแสนจะซื่อสัตย์อันเนี้ยมันก็จะโปรเทคเราจากสภาพแวดล้อมจากเอลิเมนต์ของอากาศเหล่านั้นค่ะย้อนนิดนึงนะครับว่าเมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นจากบันไดมาพอเราเข้ามาในพื้นที่โซนนี้เนี่ยอาจารย์จะมีติดตั้งเป็นประตูเหล็กชั้นหนึ่งก่อนใช่ไหมครับใช่ค่ะก็เป็นเหมือน security แล้วประตูเหล็กเนี่ยมันก็ทำงานร่วมกันกับบล็อกช่องลมคือจะเป็นส่วนทางเข้าแล้วพอปิดประตูเหล็กบ้านมันก็จะซีลได้ก็จะคือแบบซีลปิดได้หมดเลยครับผมแล้วก็ในส่วนของความสูงบนชั้น2เนี่ยครับอยู่ที่ความสูงบนชั้น2เนี่ยมันจะเอียงไปตามหลังคาดังนั้น
มันก็จะต่ำที่สุดก็2 เมตร 40แล้วก็เลื่อยไปจนถึง3 เมตรกว่าค่ะมันก็จะไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องครัวใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ค่ะของคุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นห้องสตูดิโอห้องทำงานคุณแม่ห้องนอนห้องน้ำห้องแต่งตัวห้องครัวห้องนั่งเล่นค่ะครับผมซึ่งการ access เข้าแต่ละห้องก็คือจะผ่านตัวโถงอันนี้หมดเลยใช่ค่ะแต่เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านของอาจารย์ต้นข้าวบ้านอีกหลังนึงซึ่งก็จะเห็นว่าเดี๋ยวฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันไปอันนี้มันอยู่ที่เราจัดเลยนะครับอาจารย์ใช่ค่ะเป็นโถงเหมือนกันแต่ฟังก์ชันแตกต่างกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูบ้านของอาจารย์นะครับจากบ้านคุณพ่อแม่อาจารย์เดี๋ยวเดินไปที่บ้านอาจารย์กันได้ค่ะอันนี้น้องชื่ออะไรครับอาจารย์ยูสุค่ะยูสุมาไหมคะยูสุมาไหมตอนนี้ก็เดินมาที่บ้านของอาจารย์แล้วนะครับใช่ค่ะน้องยูสุมาด้วยจริงๆคุณไม่ยอมไปไหนอาจจะให้อาจารย์พูดถึงตรงนี้บริเวณที่จอดรถของบ้านอาจารย์เนี่ยมันจะมีแรมป์ด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆก็คือเป็นแรมป์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ใช่เป็นแรมป์สำหรับคุณพ่อคุณแม่คือจอดรถแล้วก็จะได้ขึ้นเดินขึ้นหรือว่านั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาอย่างสะดวกแล้วจากตรงนี้ก็ไปตรงลิฟต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูชั้น 1กันก่อนซึ่งชั้น 1ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเป็นออฟฟิศค่ะซึ่งตอนแรกเนี่ยเดิมเนี่ยมันเป็นไปถุนโล่งเหมือนกับบ้านคุณพ่อคุณแม่นี่แหละแต่พอตอนโควิดพี่ต้องการพื้นที่ทำงานที่เป็นส่วนตัวพี่ก็เลยต่อออกมากลายเป็นพื้นที่ทำงานเดี๋ยวให้แก๊ปลองเข้าไปดูได้ครับค่ะเข้ามาอยู่ภายในออฟฟิศของอาจารย์แล้วนะครับก็เป็นออฟฟิศที่อันนี้จริงๆคือไม่ใช่ทั้งหมดของออฟฟิศไม่ใช่ทั้งหมดของออฟฟิศอันนี้คือออฟฟิศที่พี่นั่งทำงานกับอาจารย์อีก2ท่านอาจารย์เต้อาจารย์แบงค์แล้วก็ออฟฟิศจริงๆอยู่หน้าปากซอยค่ะครับซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาจากที่จอดรถก็จะมีในส่วนของเป็นตู้เก็บของแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยถ้าสมมติว่าเราแบ่งตามบล็อกอย่างที่บอกว่าทั้งหมดมันจะเป็น3x3 6บล็อกใช่ไหมครับอาจารย์มันจะแบ่งเป็นอะไรบ้างมันก็จะแบ่งเป็นที่จอดรถบวกกับอีก1.50 เป็น4.50 ครับแล้วก็ห้องเก็บของกับห้องน้ำบวกกัน1.50เป็น3 เมตรแล้วตรงนี้ยื่นมาอีก1.50ใช่แล้วก็ห้อง2หลอกครับจริงๆเรา3 เมตรจริงเราจะดูจากตัวแนวคานตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ก็คือ3 เมตรใช่แล้วก็ตรงนั้นที่เลยไปอีก1.50แล้วก็ความสูงเนี่ยก็คือเท่ากับใต้ถุนบ้านเลยก็คือ2 เมตรนิดๆเองอย่างที่แก๊ปอย่างแก๊ปตัวสูงแก๊ปก็จะรู้สึกว่ามันใกล้หัวแก๊ปนิดนึงเลยแต่สำหรับพี่รู้สึกว่ามันก็สบายดีครับซึ่งจริงเดี๋ยวตอนเวลาเรานั่งทำงานนั่งอะไรเงี้ยระดับก็ลดลงมาอีกระดับก็ลดลงมาอีกใช่ค่ะซึ่งนอกจากนั้นอาจารย์ก็จะมีการทำเป็นประตูบานเลื่อนทั้ง2ฝั่งเลยใช่ค่ะเพื่อให้สามารถจะเปิดออกได้ด้วยใช่เพราะด้วยความที่มันเตี้ยเราก็เลยทำเป็นบานเลื่อนเปิด2ฝั่งเลยบานเลื่อนกับบานเปิดให้ทั้ง2ข้างนั้นมันโล่งเราจะรู้สึกว่าเราหันไปทางไหนหันไปทางซ้ายหันไปทางขวาก็เห็นเขียวๆเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่รู้สึกว่าหันหลังให้ผนังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงถ้าเกิดเราเทียบกันกับบ้านของคุณพ่อแม่อาจารย์เนี่ยอันนั้นก็คือจะเป็นเปิดโล่งเลยใช่ค่ะซึ่งอยู่ที่การใช้งานอย่างที่เราคุยกันมันอยู่ที่การใช้งานนั่นแหละแต่ทุกคนก็จะเห็นว่าในตัวบล็อก 3x3 ที่เราคุยกันอ่ะสุดท้ายมันปรับเปลี่ยนมัน flexible มากๆใช่มัน flexible มาก 3x3 มันจะเป็นห้องน้ำมันจะเป็นห้องเก็บของมันจะเป็นอะไรก็ได้ครับผมแล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพื้นที่ด้านนอกตรงนี้ครับที่เราคุยกันมาตลอดว่านอกจาก 3x3 แล้วเนี่ยมันจะมีระเบียงอีก2ฝั่งใช่ตรงนี้อาจารย์ก็ทำเป็นมุมนั่งเล่นนะฮะพนักงานก็มานั่งได้ใช่จริงๆไอ้พื้นที่อันนี้มันก็เหมือนกับกันแดดกันฝนด้วยคือฝนตกมันก็จะได้ไม่มาสาดเข้าห้องทำงานอะไรเงี้ยบางทีถ้าอากาศดีๆอย่างเงี้ยเราเปิดโล่งหมดมันก็เหมือนเป็นห้องเดียวกันมันก็เป็นนั่งเล่นบางทีครูก็รับแขกพี่ก็รับแขกตรงเนี้ยค่ะครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้อาจารย์พาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับได้เลยค่ะตอนนี้
นี้ก็ขึ้นมาบนชั้น2ของบ้านอาจารย์แล้วนะครับใช่ค่ะมุมนี้บรรยากาศดีมากครับอาจารย์ใช่ทุกอย่างมันเป็นไปตามโจทย์ค่ะคืออยากจะให้ชั้น2เนี่ยเห็นยอดไม้เพื่อได้รู้บ้างว่าบ้านมีต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเทียบกับบ้านของคุณพ่อแม่อาจารย์เนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ในส่วนที่ยื่นออกมาที่เราเรียกว่าเป็นระเบียงหรือชานเนี่ยก็จะมีการจัดฟังก์ชันที่แตกต่างไปนะครับแตกต่างออกไปมากเพราะของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ใช้เป็นห้องสมุดแต่ของพี่เนี่ยพี่เก็บของจิปาถะแล้วพี่ก็เป็นโต๊ะซึ่งจริงๆเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นั่งทำงานก็ได้ทานข้าวก็ได้ส่วนใหญ่เพราะว่ามันอยู่ออกมาจากแพนทรีก็ถึงเลยพี่ก็จะใช้สำหรับบางทีแบบอุ่นอาหารแล้วก็ออกมานั่งทานตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือบางทีก็รับแขกมันก็อเนกประสงค์มากแต่เป็นพื้นที่ที่ใช้งานจริงและใช้งานได้ทุกวันใช้งานเยอะมากจะกินกาแฟอะไรเงี้ยก็ออกมานั่งตรงนี้พี่ไม่ไปร้านกาแฟพี่อยู่บ้านพี่นั่งเหมือนกับว่าเสมือนอยู่ร้านกาแฟซึ่งเมื่อกี้ก่อนถ่ายก็ยังมีคุยกับอาจารย์บอกว่าเนี่ยจริงๆขนาดมันเท่ากันกับของบ้านคุณแม่เลยใช่แต่ความรู้สึกผมรู้สึกเหมือนมันกว้างโล่งกว่ามันกว้างโล่งกว่าเป็นเพราะว่าพอเรามีของเยอะแล้วของเป็นชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วของมันจัดซิกแซกมันไม่ได้จัดเป็นแนวเดียวกันมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันมีพื้นที่ว่างเพราะว่าพื้นที่เดินมันก็จะเดินซิกแซกไปแบบนี้แต่ของคุณแม่เนี่ยเป็นชั้นหนังสือยาวเต็มตลอดมันก็จะรู้สึกว่าทางเดินมันถูกบีบให้แคบลงความรู้สึกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทางที่เป็นพื้นที่เดียวกันพื้นที่เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างในแง่ของการเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าเราเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีความโปร่งใช่ไหมครับไม่ได้เป็นตู้ทึบกันก็จะช่วยเหมือนกันนะครับใช่ค่ะมันช่วยมากแล้วเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันรู้สึกว่าเบาๆอะไรเงี้ยแล้วเป็นเฟอร์นิเจอร์อเนกประสงค์ครับจริงๆความรู้สึกผมก็รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นtransition space เนี่ยจริงๆเรามองว่ามันก็เป็นห้องหรือเป็นพื้นที่ใช้งานได้เต็มที่เลยใช่แกพูดถูกคือมันเป็นห้องที่ยังไม่ได้มองมันว่ามันเป็นคอริดอร์ที่มองมันเป็นห้องที่ซ้อนกับห้องใช้สอยของเราคือห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยพยายามจะให้มันโปร่งโล่งที่สุดเท่าที่เป็นได้แล้วเวลาอากาศดีๆอย่างวันนี้เราก็เปิดแล้วพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเชื่อมกับห้องนี้มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าห้องมันกว้างขึ้นมันเป็นห้องเดียวกันที่มันกว้างขึ้นมาโดยปริยายอะค่ะครับผมทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูฟังก์ชันภายในห้องนี่นะครับอยากให้อาจารย์พูดถึงงานออกแบบภายนอกนิดนึงครับเพราะจะเห็นว่าบ้านของอาจารย์เนี่ยมันจะมีโทนสีที่เข้มกว่าบ้านคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับใช่ค่ะเพราะจริงๆคืออยากให้2หลังนั้นมันคอนทราสต์กันจริงๆอยากจะให้หลังนึงขาวหลังนึงดำเลยด้วยซ้ำแต่พอรู้สึกว่าถ้าดำมันอาจจะมืดไปอย่างเงี้ยก็เลยจะให้เฉพาะภายนอกหลังนี้เป็นสีเข้มแต่ภายในนี่ก็ยังเป็นสีเทาอ่อนเหมือนกันแล้วทีนี้ฟาสาดเนี่ยมันไม่เหมือนกันเป็นเพราะว่าฟาสาดอันนี้มันลดลงมาเหลือแค่ครึ่งเดียวเรามองโล่งไปเป็นเพราะว่ามันเป็นคอร์ดในบ้านของเราเองเราไม่ได้ต้องปกป้อง privacy จากใครนะคะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่มันก็เลยเป็นบล็อกช่องลมปิดหมดอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยภาษาของฟาสาดมันก็เป็นไปตามตำแหน่งของบ้านและเป็นไปตามฟังก์ชันของบ้านด้วยครับซึ่งมันก็อย่างที่เราคุยกันก่อนหน้าว่ามันก็จะทำให้เกิดรูปด้านที่แตกต่างใช่ทำให้เกิดรูปด้านที่แตกต่างกันแต่ว่ายังเป็นธีมเดียวกันครับอย่างนี้จริงๆพอมันลดมามันก็เหมือนเป็นการตกเป็นอะไรใช่เป็นการตกไปในตัวเป็นการตกที่สูงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเป็นการตกแล้วขณะเดียวกันเรานั่งอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกเราก็มองเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับสำหรับชั้น2ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีแยกเป็นห้องอะไรบ้างครับแยกเป็นห้องคือริมสุดจะเป็นห้องนอนเสร็จแล้วจะเป็นคลอเซตจะเป็นห้องน้ำเสร็จแล้วก็เป็นครัวเสร็จแล้วก็จะเป็นห้องเป็นส่วนเล็กๆเป็นส่วนที่แบ่งจากครัวเป็นเบส50เป็นเปียโนเสร็จแล้วเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์ซึ่งอเนกประสงค์เนี่ยเราก็ยืดมันออกมาเต็มจนเต็มทางเดินเพราะมันเป็นห้องสุดท้ายมันก็เลยจะมีเป็นห้องที่มีความยาว3x5 เมตรแทนที่จะเป็น3x3 เมตรอย่างเงี้ยค่ะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูห้องที่เป็นเรียกว่าเป็นห้องนั่งเล่นกับห้องอ่านหนังสือก่อนนะครับได้ค่ะอาจารย์ก็พาเข้ามาในส่วนของห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับซึ่งจะมีทำเป็นประตูกั้นที่เชื่อมต่อกับอีกห้องนึงครับห้องนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดว่าเป็นห้องอ่านหนังสือจริงๆถูกไหมครับอาจารย์หรือว่าจริงๆฟังก์ชันเป็นห้องอะไรบ้างครับจริงๆเป็นอเนกประสงค์จะบอกว่าเป็นห้องสมุดก็ได้จะเป็นห้องอาหารก็ได้ จะเป็นห้องสัมมนาก็ยังได้เพราะบางทีพี่มีคลาสสัมมนานักศึกษาปริญญาเอกก็มาใช้โต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอเนกประสงค์แต่จริงๆคือเป็นห้องสมุดแหละค่ะครับ
แล้วก็ในส่วนของห้องอเนกประสงค์ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเข้าจากตรงโถงทางเดินก็ได้นะครับใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือว่า3เมตรเนี่ยแล้วพอห้องสุดท้ายมันก็จะยืดต่อไปอีก1.50 มันก็จะแล้วก็ยืดตรงระเบียงตรงนี้ไปด้วยมันก็จะกลายเป็น5 เมตรคูณ3 เมตรครับผมซึ่ง2ห้องนี้เนี่ยจริงๆอย่างนึงที่อยากถามอาจารย์ก็คือเรื่องของการตกแต่งครับเพราะว่าจริงๆถือว่ามันมี feeling มันมี mood and tone ที่แบบผมรู้สึกถึงความน่ารักแล้วก็มันมีความอบอุ่นด้วยนะครับอาจารย์ในแง่ของการออกแบบอินทีเรียเนี่ยอาจารย์เลือกเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งยังไงจริงๆคือเลือกของที่เราชอบคือเลือกของจากการเดินทางจริงๆพี่เป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็ชอบซื้อของเป็นคนบ้าสมบัติดังนั้นเราไม่ได้ตั้งใจแต่งบ้านเราเหมือนกับว่าเราซื้ออะไรมาเราก็หาที่วางมันก็เอามาวางอยู่ในบ้านแล้วมันก็เลยทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันมีเลเยอร์อันเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่เพิ่งอ่านหนังสือเล่มนึงเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นกู๊ดคลัตเตอร์ปกติคลัตเตอร์มันจะแบบรกๆเนี่ยแต่กู๊ดคลัตเตอร์เนี่ยมันคือของที่เรารักจริงๆของที่เราอยากได้ของที่เราสะสมแล้วเราเอามันมาวางเรียงซ้อนกันมันก็จะมีบรรยากาศแล้วก็มีเลเยอร์มี texture ของบ้านไปเองนะคะจริงๆในการออกแบบอย่างนี้ที่น่าสนใจคือชั้นวางนะครับอันนี้คือมันเป็นเหล็กเลยค่ะซึ่งบางมากเลยนะครับพี่รู้สึกว่าไม้หรืออะไรเงี้ยบางทีของหนังสือหนักๆเนี่ยมันแอนมันโกงก็เลยลองดูใช้แผ่นเหล็ก2ส่วนแผ่นเหล็กส่วนหนึ่งที่ยึดอยู่กับโครงแล้วก็แผ่นเหล็กพับที่เอามาวางทับครับซึ่งนี้จริงๆมันยึดกับตัวผนังแบบต้องเสียบเข้าไปไหมครับอาจารย์ต้องมันยึดกับตัวผนังด้วยน็อตเนี่ยค่ะง่ายๆยึดกับตัวผนังด้วยน็อตง่ายๆเองแต่มันแข็งแรงทนทานมากแข็งแรงมากวางหนังสือหนักๆหนังสือหนักๆก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยตอนที่ทำบ้านเนี่ยงบก็หมดแล้วจะต้องมาบิวอินชั้นหนังสืออะไรอีกก็ไม่มีงบก็เลยนี่แหละสั่งพับเหล็กม้วนให้เขาม้วนให้มันไม่คมอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับจริงๆอย่างหนึ่งที่อยากถามอาจารย์เลยคือผมเองก็ชอบการตกแต่งที่แบบเรามีของน้อยๆใส่เข้าไปอย่างนี้รวมถึงชั้นหนังสือแบบนี้ด้วยนะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยบ้านอาจารย์ก็ดูไม่ได้มีฝุ่นเยอะขนาดนั้นบางคนเขาจะกลัวว่าแบบว่าถ้าชั้นอย่างเงี้ยเราควรทำตู้ปิดเก็บไหมอะไรเงี้ยครับอย่างเดียวอย่างแรกคือบ้านจะไม่มีฝุ่นคุณต้องขยันนิดนึงครับต้องเช็ดมันไม่ว่าจะเป็นตู้หรือเป็นอะไรอยู่ในตู้ปิดมันก็มีฝุ่นดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเช็ดบ้างการทำความสะอาดบ้านคือ meditation อย่างหนึ่งดังนั้นบางทีแบบ2 อาทิตย์ทีพี่ก็จะลื้อเช็ดฝุ่นหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าบ้านมันสดใสอยู่ตลอดเวลาไม่อย่างนั้นบ้านที่ถ้ามันมองไปตรงไหนแล้วมันมีฝุ่นเห็นละได้เลยสายตาเราเห็นเลยว่ามันมีฝุ่นอยู่เราจะไม่สบายใจครับจริงๆก็คือมีบ้านมันต้องเมนเทนแนนซ์แล้วก็จริงๆทำบ่อยๆด้วยซึ่งมันก็เหมือนเราจะ organize จัดไปด้วยบางทีอันนี้ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งใช่ค่ะพี่เนี่ยโรเทตหนังสือบ่อยมากเพื่อจะบริจาคเพราะว่าชั้นหนังสือเนี่ยที่วางไม่พอหนังสือเล่มไหนที่เราคิดว่าเราจะไม่อ่านอีกแล้วหรือเราไม่อ่านแน่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าอ่านมาแล้ว3 รอบแล้วคงไม่อ่านอีกอันนี้ก็จะเอาบริจาคห้องสมุดไปแล้วเอาหนังสือใหม่เข้าเพราะว่าซื้อหนังสือใหม่เยอะมากครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ช่วยสร้างบรรยากาศได้คือภาพวาดเพนติ้งนะครับใช่เพนติ้งต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็มีผลงานของคุณพ่อหลากหลายมีงานของคุณพ่อด้วยมีงานของคุณพ่อแล้วก็มีงานของศิลปินเขาเป็นรุ่นน้องคณะจิตรกรรมเขาจะช่วยวาดให้อะไรเงี้ยค่ะครับเรื่องของสเปซเนี่ยครับพอเราเข้ามาด้านในก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นสเปซที่มีสโลปตามในส่วนของหลังคาบางอย่างไปนะครับสโลปมันก็จะจาก2.40 เมตร2.60 ไปจนถึงกลายไปเป็น3 เมตรกว่าๆอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าวอลลุ่มของห้องมันมีมิติแล้วมันก็ไม่ได้เตี้ยเกินไปเพราะถ้าห้องมันเตี้ยเท่ากันทั้งหมดมันจะรู้สึกอึดอัดทันทีเพราะว่ามันเป็นชั้นบนแล้วอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เลยอยากให้รู้สึกว่ามันมีมิติอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เดินมาอีกปลายฝั่งหนึ่งของตัวชั้น2นะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของห้องนอนนะครับใช่ค่ะแต่ว่านี้เรานั่งอยู่ด้านนอกนะครับด้านนอกนะห้องนอนครับซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะแต่งเป็นมุมที่แบบสามารถมานั่งพักผ่อนนั่งเล่นได้เหมือนกันใช่คือตอนเช้าตื่นมาบางทีก็อาจจะแบบอยากจิบชาอะไรเงี้ยยังไม่อยากออกไปไกลตรงไหนก็จะมันชงชามานั่งตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีตู้เก็บของซึ่งเก็บจานชามแต่ว่าจานชามมันเยอะมากมันก็เลยล้นออกมาข้างนอกแล้วมันเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่บัฟเฟอร์ระหว่างห้องนอนอันนี้หันไปก็เป็นห้องนอนเลยกับพื้นที่ข้างนอกแล้วพี่ทำแบบนี้เพราะว่าพี่อยากจะแบบตื่นมาเปิดม่านแล้วพี่เห็นต้นไม้แต่พี่ไม่อยากจะให้ใครเห็นพี่หรือไม่อยากจะรู้สึกว่ามันอยู่ติดข้างนอกเกินไปมันก็เลยมีพื้นที่อันนี้ค่ะเป็นพื้นที่บัฟเฟอร์ระหว่างห้องนอนกับข้างนอกอีกทีนึงสามารถเปิดหน้าต่างอันนี้ได้ออกมาได้ด้วยใช่เปิดหน้าต่างออกมาแต่ยังเป็นพื้นที่ภายในอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอย่างนึงที่ผมชอบก็คือตรง
ด้านหลังของอาจารย์นะครับจะมีหน้าต่างใช่ ซึ่ง ค่ะ เปิดไปมันก็จะเชื่อมโยงกับบ้านคุณพ่อคุณแม่ ใช่ ใช่ไหมค ค่ะ รับ แล้วหน้าต่างอันเนี้ยมันเป็นหน้าต่างด้านทิศเหนือ ซึ่ง ครับ พอลมใต้มามันก็จะ อืม ตรงนั่งตรงเนี้ยมันลมจะเห็นว่าแบบลมตีหัวฟูเลย อ่า ลมมันก็จะเข้าออกด้านนี้ ครับทีนี้ในส่วนของการออกแบบภายในห้องนอนนะครับอาจารย์มีดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับ ในห้องนอนเนี่ยจริงๆคือไม่มีอะไรเลยนอนอย่างเดียวเพราะพี่ไม่ทำอะไรอย่างอื่น ไม่ดูทีวีไม่อะไรทั้งสิ้น ครับ ไม่แม้แต่ฟังเพลงในห้องนอนคือเข้าห้องนอนก็นอนเลยดังนั้นมันก็จะเล็กๆ3x3แล้วก็เตียงเนี่ยเป็นเตียงสูง เพราะว่ามันเป็นเตียงโบราณตั้งแต่ของคุณทวด100 กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของอย่างเดียวที่มีในห้องนอนคือตู้เก็บของซึ่งเป็นสมบัติบ้านของพี่ซึ่งได้มาจากการเดินทางของพี่ก็จะเก็บอยู่ในห้องนอนเพราะไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนได้ก็เลยเก็บในห้องนอนแล้วเราก็จะได้แบบตื่นมาก็เห็นมันก่อนนอนก็เห็นมันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกอบอุ่นว่ามีของอยู่กับเราแล้วเราก็นอนห้องนอนก็มีฟังก์ชันแค่นี้เองค่ะ ครับผมแล้วก็ส่วนที่ต่อเนื่องกับห้องนอนเนี่ยก็จะเดินเชื่อมไปกับเดินเชื่อมไปคลอเซ็ต closet ได้ จะไป walk in closet แล้วก็จะไปห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็แค่1.50 เพราะมันก็แบ่งครึ่งกันจากบล็อก3 เมตรเนี่ยแบ่งครึ่งนึงเป็นคลอเซ็ตครึ่งนึงเป็นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยบวกลบกับ finishing อะไรต่างๆแล้วมันก็เหลือแค่1.40 หรือ1.30 กว่าครับแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันก็เป็นห้องน้ำที่ยังมีขนาดกระทัดรัดยังครบทุกฟังก์ชันแต่ขนาดเดียวกันไม่ต้องทำความสะอาดเยอะอะไรมากมันก็เล็กๆทุกอย่างมันก็เล็กอย่างที่บอกคือบ้านเนี้ย principle ของมันคือ smallness คือความเล็กทดลองกับอะไรที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่าเราจะอยู่กับมันได้ในความเล็กที่สุดแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็จริงๆมันก็นำไปสู่การ maintenance ที่ก็ง่ายตามด้วยใช่ maintenance ก็ง่ายตามไปด้วยทำความสะอาดก็ง่ายตามไปด้วยครับอย่างห้องน้ำนี่คือเป็น double access แล้วครับอาจารย์ ใช่ เข้าจากห้องนอนก็ได้ เข้าจากห้องนอนก็ได้เข้าจากข้างนอกก็ได้ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆฟังก์ชันในห้องน้ำก็ครบก็คือมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีชาวเวอร์ครบทุกอย่างแล้วก็ส่วนของห้องครัวเองก็จะมีตู้เย็นแล้วก็มีเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับใช่มีเคาน์เตอร์พี่ไม่คุกดังนั้นพี่ไม่มีเตาพี่มีแค่เตาหม้ออบลมร้อนทำทุกสิ่งทุกอย่างจะทอดไก่จะอะไรโยนใส่หม้ออบลมร้อนอย่างเดียวเลยดังนั้นพี่ก็จะมีแค่ไมโครเวฟตู้เย็นแล้วก็ของเครื่องปรุงต่างๆซึ่งชีวิตพี่ก็อยู่แบบนี้มันก็เป็นชีวิตที่มันน้อยดีแล้วมันก็สงบสุขตามจะบอกว่าตามวิถีชีวิตของเราอะค่ะหลังจากที่พอเราเตรียมอาหารอะไรเสร็จนะฮะเราก็เดินออกมาแล้วก็ใช่แล้วเดินออกมากินข้างนอกได้หรือกินในห้องอเนกประสงค์ก็ได้ใช่ไหมใช่ค่ะส่วนใหญ่พี่จะทานข้างนอกนี่แหละขี้เกียจเดินถือเข้าห้องอะไรเงี้ยพี่ก็จะทานข้างนอกซึ่งแม้แต่มื้อค่ำเนี่ยตรงนั้นนะมันก็ยังยุงยังไม่เยอะมากก็ยังทานได้แต่ถ้าเป็นตรงนี้ค่ำๆเนี่ยจะยุงเยอะนิดนึงเพราะมันจะมีแบบหลืบเยอะมีซอกมีหลืบก็จะมียุงครับลมดีมากครับอาจารย์จริงๆระหว่างที่ถ่ายทำตลอดเนี่ยผมมองมาในขอก็จะเห็นต้นไม้แบบพิ้วไหวตลอดเลยครับบางทีเสียงลมดังเกินไปด้วยซ้ำ แล้วก็จริงๆถ้าถามอาจารย์ถึงเรื่องคอร์ดกลางตรงนี้นึงครับจริงๆมันมีภาพที่ผมเคยเห็นย้อนกลับไปตอนช่วงสมัยหลังจากที่อาจารย์สร้างเสร็จแรกๆเนี่ยมันจะเป็นสนามหญ้าเลยใช่ไหมใช่ค่ะเป็นสนามหญ้าแต่ว่าด้วยความที่ต้นไม้มันเยอะมากแล้วแดดไม่ลงคือแดดมันลงแค่เนี่ยช่วงกลางวันอย่างเงี้ยอยู่แค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นหญ้าตายพี่ลองปลูกหญ้าอยู่แล้ว 2-3 รอบไม่ไหวหญ้าตายพี่ก็เลยตัดสินใจว่าโรยหินเกรดแบบนี้ละกันเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนรีสอร์ทเลยโรยหินเกล็ดแล้วมันก็ดูแลรักษาง่ายทำงานร่วมกันกับต้นไม้ได้ดีรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับต้นไม้ที่ผุดขึ้นมาจากมันอะไรเงี้ยครับผมหลังจากที่พอได้ดูบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยครับย้อนกลับไปตอนที่ผมคุยข้อมูลกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์แบงค์เนี่ยครับก็จะมีคีย์หลักอย่างนึงที่อาจารย์บอกคือบ้านหลังนี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้มันตอบรับกับสภาพอากาศเขตร้อนชื้นของบ้านเราใช่ไหมครับใช่ค่ะจริงๆการออกแบบบ้านให้มันตอบรับสภาพอากาศเขตร้อนชื้นเนี่ยมันมีประเด็นอยู่ 4-5 ประเด็นแรกเนี่ยคือระบบการวางผังคือการวางผังการวางบ้านลงไปในที่ดินทิศทางบ้านเนี่ยสำคัญมากคือข้อแรกข้อ2คือระบบพื้นที่ที่อนุญาตให้ลมผ่านได้หรือว่าเปิดให้แสงสว่างเปิดได้นี่คือสำคัญอันที่3คือระบบการห่อหุ้มอาคารฟาสาดที่ห่อหุ้มอาคารสำคัญอันสุดท้ายก็คือดีเทลองค์ประกอบย่อยๆเล็กๆน้อยๆในอาคารวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นการจัดวางมันอันเนี้ยสำคัญดังนั้น4อย่างเนี้ยมันทำงานร่วมกันนะคะเพื่อให้บ้านเนี่ยมันทำงานในสภาพแวดล้อมได้มันไม่ใช่ว่าเราทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันจะบ้านมันจะอยู่ได้แต่ว่า
การที่บ้านอยู่ในสภาพอากาศร้อนชื้นมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทนร้อนอันนี้เป็นคนบางทีคนเข้าใจผิดไม่ได้แปลว่าเราต้องทนร้อนคือเราก็มีห้องที่ติดแอร์ได้อะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าในบางเวลาที่เราไม่อยากจะเปิดแอร์เราสามารถจะเปิดรับอากาศได้บางทีบางวันอากาศดีๆมันก็ยังมีอยู่มันไม่ใช่ว่ากรุงเทพไม่ได้แปลว่ามี PM 2.5 ทุกวันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะถ้ามีต้นไม้เยอะๆเนี่ย PM 2.5 มันก็จะลดลงในพื้นที่มันจะลดลงจริงๆเราก็ยังสัมผัสอากาศได้และการสัมผัสอากาศการสัมผัสฝนนิดหน่อยกระอองฝนเวลาฝนตกได้กลิ่นหญ้าได้กลิ่นแบบว่าใบไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยมันทำให้สุขภาวะทางกายและสุขภาวะทางจิตเราเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการอยู่อาศัยที่มีความสุขอะค่ะครับสถาปัตยกรรมที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้โดยที่เราอาจจะเลือกได้ใช่ไหมครับว่าเรารับอะไรเข้ามาเราอาจจะรับลมรับแสงแดดเข้ามาแต่เราอาจจะสามารถสกรีนความร้อนหรืออะไรได้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ที่สถาปัตยกรรมที่ดีสามารถจัดการได้สถาปัตยกรรมที่ดีเนี่ยต้องเลือกอะค่ะการที่บ้านเขตร้อนไม่ได้แปลว่าต้องนั่งร้อนเหงื่อตกอะไรเงี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการคัดสรรของทุกอย่างมันทำงานร่วมกันทั้งภายในภายนอกทำงานร่วมกันกับต้นไม้ทุกต้นที่เราเลือกมาอันเนี้ยซึ่งเมื่อมันทำงานร่วมกันอย่างลงตัวเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ทำให้สุขภาวะทั้งทางกายและทางจิตของเราเนี่ยมันดีไปเองแล้วมันก็เป็นบ้านที่ดีไปโดยปริยายโดยที่บ้านที่ดีเนี่ยจริงๆมันไม่มีคำจำกัดความที่ตายตัวแน่ๆค่ะสุดท้ายแล้วอะค่ะมันต้องตั้งคำถามย้อนกลับมาที่ผู้อยู่อาศัยคือไม่ว่าบ้านจะดีไซน์ยังไงก็ตามถ้าผู้อยู่อาศัยไม่มีความสุขมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่ถ้าบ้านที่ผู้อยู่อาศัยอยู่แล้วมีความสุขเข้ากันกับวิถีชีวิตของเขาแล้วเขาแฮปปี้ในบ้านหลังนั้นอันนี้คือถือว่าสำเร็จผลและบรรลุวัตถุประสงค์ของผู้ออกแบบแล้วครับ